สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Prima Talk นะคะแล้ววันนี้เราก็จะมาแบ่งปันนะคะพูดคุยองค์ความรู้ต่างๆกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพนะคะนาทีนี้ประเด็นที่ฮอตฮิตติดท็อป 10 ในระดับประเทศนะคะคงหนีไม่พ้นมหันตภัย PM 2.5 นะคะหลายจังหวัดพบกับปัญหามลพิษประกอบกับสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันในเขตภาคเหนือบางวันพอเราออกไปจากบ้านเราก็มองไปบนท้องฟ้าเห็นท้องฟ้ามีหมอกมีควันมีฝุ่นมองไม่ชัดเจนนะคะซึ่งนั่นก็คือ PM 2.5 นั่นเองนะคะมหันตภัยร้ายซึ่งต้องบอกว่าทำลายสุขภาพทั้งของเด็กผู้ใหญ่รวมถึงผู้สูงอายุจากผลการตรวจสอบคุณภาพอากาศนะคะจากศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศพบว่าภาพรวมปริมาณ PM 2.5 ในประเทศเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเกินค่ามาตรฐานในหลายจังหวัดนะคะซึ่งก็เป็นในระดับที่ส่งผลต่อสุขภาพต่อมหาชนในหลากหลายพื้นที่ทีเดียววันนี้นะคะหลากหลายประเด็นที่คุณอยากรู้ในการรับมือ PM 2.5 ที่นี่มีคำตอบและวันนี้เราได้รับเกียรติจากนายแพทย์ปรัชญาพัชรานนท์นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอายุรศาสตร์โรคระบบทางเดินหายใจโรงพยาบาลนนทเวศนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอ ครับ ต้องบอกว่าสถานการณ์ PM 2.5 เนอะโดยเฉพาะในเขตภาคเหนือรวมถึงพื้นที่กทมของเรานะคะจึงต้องบอกว่าแม้ว่าพื้นที่กทมค่าฝุ่นเนี่ยมีแนวโน้มลดลงแต่คุณภาพของอากาศเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องบอกว่าเริ่มมีผลนะต่อสุขภาพนะคะเราพบค่าฝุ่นเกินมาตรฐาน70พื้นที่ผลกระทบนี้ก็ส่งผลต่อสุขภาพของพวกเราทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวดิฉันขอถือโอกาสนี้นะคะในการพูดคุยเพื่อให้พวกเราทุกคนรับมือกับฝุ่นพิษนี้ได้อย่างปลอดภัยมากที่สุดคำถามแรกนะคะหลายๆคนบอกว่า PM จริงๆแล้ว PM 2.5 ที่พวกเราเนี่ยจะต้องระมัดระวังแล้วก็ดูแลตัวเองกันอยู่ PM จริงๆนี้คืออะไรแล้วสาเหตุในการเกิด PM 2.5 คืออะไรคะคุณหมอครับ PM 2.5 ก็ย่อมาจาก particulate matter ค่ะเป็นฝุ่นชนิดหนึ่งมันก็มีขนาดตั้งแต่ 10 ไมครอน 10 ไมครอนก็จะใหญ่ ค่ะ นะครับถ้าเล็กลงมาก็จะเป็น 2.5 ไมครอน ค่ะ ยิ่งเล็กก็จะยิ่งลงไปในปอดได้ลึก อ๋อ นะครับ เหรอคะ แต่ก็ยังมีเล็กลงไปจนถึง 1 ไมครอนหรือ 0.1 เลย ค่ะ นะครับ ค่ะ ก็คือทั้งหมดที่เป็นฝุ่นเนี่ยแล้วเราก็วัดขนาดออกมาว่าขนาดมันเท่าไหร่และตรงไหนที่มันเป็นปัญหาคือจริงๆแล้วทางอากาศเนี่ยมันมีอยู่หลายอย่างตัวฝุ่นเองเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งคาร์บอนมอนอกไซด์ตัวโอโซนสารไฮโดรคาร์บอนซึ่งเกิดจากการเผาไหม้ทั้งหลายพวกนี้เผาไหม้ทั้งหมดนะครับ ค่ะ ไนโตรเจนไดออกไซด์ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะมีค่าหนึ่งที่ชื่อว่า AQI ก็คือ ค่ะ Air Quality Index ซึ่งเขาจะวัดออกมาว่ามลพิษเนี่ยในช่วงนั้นเยอะหรือน้อยตัว PM 2.5 ถ้าเป็นขนาดสัก 10 ไมครอนเนี่ยเวลาเราหายใจเข้าไปเนี่ยมันก็จะไปติดอยู่แถวๆด้านบนก็คือจมูกหลอดลมกล่องเสียง ค่ะ นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเจ็บคอเยอะหน่อย 2.5 เนี่ยมันเล็กเพราะฉะนั้นมันจะผ่านลึกลงไปจนถึงหลอดลมส่วนปลายถึงถุงลม ค่ะ นะครับแล้วก็ถ้าเล็กกว่านั้นสัก 1 ไมครอนก็อาจจะทะลุหลอดเลือดเข้าไปในร่างกายได้ด้วย โอ้โห นะฮะ หลอดเลือดเลย เพราะฉะนั้นก็เลยดูว่าเป็นปัญหาเยอะเพราะว่ามันไปได้ไกล ค่ะแล้วจริงๆแล้ว PM เหล่านี้มาจากไหนบ้างคะ ส่วนใหญ่เกิดจากการเผาไหม้นะฮะ ค่ะ ครับก็คือแต่ละที่จะไม่เหมือนกันอย่างเช่นในกรุงเทพเนี่ยเขาเอาฝุ่นไปดูเนี่ยเขาบอกว่าส่วนประกอบมันมาจากรถยนต์ก็คือการเดินทางการจราจรการเผาไหม้สัก 55% 25% ก็จากโรงงานอุตสาหกรรม ค่ะ แล้วก็ 15% ก็จะเป็นการเผาไหม้ในที่แจ้ง ค่ะ นะฮะเผาขยะเผาหรือว่าไฟไหม้นะครับภาคเหนือทางเชียงใหม่เนี่ยก็จะเป็นเผาไหม้ที่แจ้งเยอะเกิน 50% หรือทางถ้าภาคใต้บางทีมันมาจากทางอื่นที่เขาพัดมาก็เป็นเผาไหม้ในที่แจ้งเหมือนกัน คือต้องบอกว่าตอนนี้นะคะปัญหาในส่วนของ PM 2.5 จริงๆก็เกิดจากหลากหลายสาเหตุ แล้วก็แน่นอนว่าหลากหลายพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะคะ หลายๆคนคงเริ่มกังวลแล้วค่ะเกี่ยวกับปัญหาทางด้านสุขภาพ ขอความกระจ่างกับทางคุณหมอนิดนึงได้ไหมคะว่าอันตรายของ PM 2.5 มีอะไรบ้างเพื่อที่เราจะได้รู้แล้วก็ระมัดระวังตัวค่ะ ครับคืออันตรายเนี่ยก็มีทั้งเฉียบพลันแล้วก็เหลือหลัง ค่ะ เฉียบพลันก็คือเราได้รับไปภายใน1 วัน 2 วันเนี่ย ค่ะ มีอาการขึ้นมาทันทีเลย ค่ะ นะฮะซึ่งอาการก็แล้วแต่ว่าตรงไหนโดนตาแสบตาโดนจมูกแสบจมูก ค่ะ นะฮะมีหวัดมีคัดมีเจ็บคอมีเสมหะมีไอ ค่ะ แล้วก็จะมีคนที่ทางเดินหายใจเนี่ยอ่อนไหว อ่า ก็จะได้รับผลกระทบที่ง่ายขึ้น ค่ะ นะครับก็คือเป็นหอบหืดที่ไม่ได้ควบคุมหอบหืดอาจจะกำเริบ อ๋อ หรือถุงลมโป่งพองกำเริบ ค่ะ มีหอบเหนื่อยมีหายใจเสียงดังวิดเกิดขึ้นเฉียบพลันก็ยังมีอีกแบบหนึ่งก็คือการที่ตัวฝุ่นเนี่ยลงไปในชั้นลึกๆ หรือว่าเข้าไปในกระแสเลือดมันอาจจะกระตุ้นให้เกิดการอักเสบครับการอักเสบที่ปอดการติดเชื้อหรือถุงลมโป่งพองอย่างที่บอกละนะครับ
เข้าไปในกระแสเลือดแล้วอักเสบก็อาจจะกระตุ้นให้โรคหัวใจกำเริบคือเหมือนกับไปทำให้เส้นเลือดหัวใจมันหดตัวหรือเส้นเลือดสมองหดตัวโอ้โหนอกเหนือเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจแล้วจริงๆเราสามารถที่จะบานปลายไปยังโรคต่างๆได้อีกด้วยนะคะเมื่อกี้ได้ยินคำว่าเฉียบพลันคำว่าเฉียบพลันหมายถึงว่าการออกฤทธิ์กับร่างกายหรือส่งผลกับร่างกายคำว่าเฉียบพลันเนี่ยความหมายมันมีระยะเวลาแค่ไหนคะที่เราจะเรียกสิ่งนี้ว่าอาการเนี้ยว่าเฉียบพลันคืออาจจะนับเป็นวันต่อวันนะฮะก็คือสุดลงวันนั้นก็โดนผลกระทบวันนั้นเลยช่วงไหนที่ฝุ่นเยอะๆแดงๆเนี่ย ICU ก็จะแน่นๆหน่อยมีคนไข้โรคหัวใจโรคสมองอะไรก็เข้ามากันเต็มและแน่นอนนะคะคุณภาพของอากาศเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญมากจริงๆนะคะเพื่อให้เราเนี่ยรับมือด้านสุขภาพแล้วก็ความปลอดภัยโดยเฉพาะเรื่องของความหนาแน่นฝุ่นนะคะกับระดับผลกระทบต่อสุขภาพคุณหมอพอจะบอกให้พวกเราฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าระดับความรุนแรงมันเป็นอย่างไรบ้างคะของแต่ละบุคคลกับคุณภาพระดับความหนาแน่นของอากาศนี้ค่ะคือเราก็วัดจากระดับมลพิษก่อนเป็นสีเขียวเหลืองแดงส้มสีเขียวเหลืองส้มแดงนะครับเราก็ใช้ตามของกรมควบคุมมลพิษเป็นหลักถ้าสีเขียวสีเหลืองเนี่ยคนทำไปธรรมดาก็ยังไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าสักสีส้มเนี่ยเริ่มไม่ค่อยดีละถ้าเป็น AQI เนี่ยสีส้มมันก็จะเริ่มที่100แต่ตัว PM 2.5 เนี่ยเขาจะวัดเป็นมวลมันจะเป็นเลข50ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะฮะเวลาเราดูเราจะต้องดูว่าตัวนี้เป็นเลข AQI หรือว่าเป็นเลข PM 2.5 กันแน่นะครับหรือดูสีก็ได้นะสีเป็นหลักง่ายนะครับ PM 2.5 ที่50ไมโครกรัมเนี่ยเป็นสีส้มละเวลาออกข้างนอกเนี่ยเราควรจะต้องใส่หน้ากากป้องกันละอยู่ในจุดที่ต้องระมัดระวังแล้วแล้วถ้ามีโรคเสี่ยงมีโรคหอบหืดมีอายุเยอะมีโรคหัวใจก็งดเว้นการออกข้างนอกได้แล้วถ้าสีแดงก็คือ PM 2.5 ที่75ถึง90ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรตรงนั้นก็จะเริ่มอันตรายละคนทั่วไปก็ไม่ควรจะออกละหรือถ้าออกก็อยากจะแนะนำใส่หน้ากาก N95 ไปเลยจริงๆก็คือหลีกเลี่ยงก็น่าจะดีที่สุดนะคะเพื่อเป็นการเซฟร่างกายทีนี้ในส่วนของ PM 2.5 อย่างที่คุณหมอได้เล่าให้เราฟังนะคะว่าเป็นฝุ่นจิ๋วขนาดเล็กมากๆเลยสามารถแทรกซึมเข้าไปในร่างกายได้นะคะซึ่งต้องบอกว่าผลร้ายเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับเราโดยไม่รู้ตัวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของอันตรายจริงๆแล้วเนี่ยอันตรายมากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอคือจะบอกว่าเยอะก็เยอะน้อยก็น้อยนะฮะคือคนที่กลุ่มเสี่ยงเนี่ยแน่นอนละเขาอันตรายละเขาถึงชีวิตได้คนธรรมดาเนี่ยก็ลำบากนะฮะคือมีหวัดมีเจ็บคอมีไอช่วงไหนที่ฝุ่นเยอะคนไข้หวัดก็จะเยอะเป็นพิเศษแล้วก็จะหายยากเป็นพิเศษนะฮะมีติดเชื้อมีไซนัสอักเสบอะไรแทรกซ้อนมาเยอะเลยเพราะฉะนั้นชีวิตก็จะค่อนข้างลำบากอยู่แล้วส่วนในระยะยาวมีการสัมผัสฝุ่นในระยะนานๆนะฮะสมมุติเป็น5ปี10ปี20ปีตรงนี้จะเหมือนกับควันบุหรี่ก็คือทำให้เกิดถุงลมโป่งพองคือเขามีการทดลองเอาหนูมาดมฝุ่นไปเรื่อยๆแล้วเอาปอดไปดูก็เป็นถุงลมโป่งพองเหมือนฝุ่นโอ้โหจริงๆต้องบอกว่าก็ฝุ่นจิ๋ว PM 2.5 เนี่ยส่งผลกระทบมากมายนะคะเมื่อกี้เราได้ฟังในเรื่องของการแทรกซึมเข้าไปในร่างกายเกิดอันตรายแล้วคุณหมอพอจะไขความกระจ่างให้ชัดเจนเลยได้ไหมคะว่าจริงๆพอพูดถึง PM 2.5 ทั้งภายนอกภายในนะคะพอกระทบกับร่างกายเนี่ยอวัยวะส่วนใดบ้างที่จะส่งผลกระทบตรงนี้คะคือตามทางเลยฮะทางเดินหายใจชัดเจนหลอดลมถุงลมโป่งพองเส้นเลือดเส้นเลือดนี่ทุกที่หมดส่วนใหญ่ก็จะเป็นของสมองกับหัวใจเป็นหลักผิวหนังก็มีเส้นเลือดนะฮะเพราะฉะนั้นผิวก็จะหมองๆหน่อยขาดออกซิเจนนะฮะผิวแก่ง่ายมีคล้ำมีอะไรถ้าวันไหน PM สูงๆดิฉันจะมีอาการแสบตาเหมือนกับเคืองตาเกี่ยวฮะแล้วบางคนก็ผดขึ้นผื่นขึ้นไปเลยอ๋อจริงช่วงนี้คือคนผดผื่นขึ้นกันเยอะเลยนะคะโอ้โหจริงๆต้องบอกว่าไม่เฉพาะระบบทางเดินหายใจหลากหลายส่วนที่ต้องระมัดระวังนะคะแล้วสัญญาณแบบไหนคะคุณหมอที่เมื่อ PM 2.5 เข้าไปที่ร่างกายเราแล้วสัญญาณแบบไหนที่ร่างกายเราจะบ่งบอกว่าฉันกำลังได้รับผลกระทบแล้วฉันจะต้องรับมือแล้วล่ะจริงๆแค่แสบจมูกแสบตาก็เป็นตัวที่บอกรวดเร็วที่สุดละนะฮะแสบคอและคายคอเนี่ยแปลว่าเราได้รับการสัมผัสมามากพอสมควรนะเริ่มเกิดการอักเสบในร่างกายนะครับแล้วอย่างนี้ต้องทำยังไงคะเมื่อร่างกายร้องแล้วว่าฉันได้รับผลกระทบจาก PM แล้วกลับบ้านฮะกลับบ้านก็ซื้อเครื่องฟอกอากาศใส่ตอนนี้ก็มีข่าวออกมานะคะว่าหลายๆคนก็พยายามใส่แมสกันหลายๆชั้นเครื่องฟอกอากาศที่บ้านก็มีกันหลายๆเครื่องนะคะทุกคนก็ต้องบอกว่าระมัดระวังตัวเองขั้นสุดจริงๆเมื่อกี้พูดถึงอันตรายที่เกิดขึ้นกับแต่ละบุคคลซึ่งไม่เหมือนกันเนาะนะคะคุณหมอพอจะให้คำแนะนำนิดนึงได้ไหมคะว่าแล้วกลุ่มไหนที่ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษสำหรับ PM 2.5 คะครับคือก็จะเป็นกลุ่มหอบหืดกับกลุ่มคนสูงอายุหอบหืดนี่ก็คือหลอดลมเขาไหวเขาก็จะเกิดปฏิกิริยาต่างๆที่มากกว่าปกติคนธรรมดาเจอฝุ่นมีน้ำมูกนิดเดียวคนที่เป็นภูมิแพ้หอบหืดน้ำมูกมาเยอะคัดจมูกมาเต็มมีหอบมีเสียงวีดแล้วเด็กนะคะ
เด็กน้อยเนี่ยเขาจะมีความเสี่ยงมากกว่าผู้ใหญ่ไหมคะเด็กนี่ถือเป็นความเสี่ยงเรื่องระยะยาวมากกว่านั่นสินะครับก็คือปอดของเขายังเล็กอยู่มันยังแบ่งตัวไม่เต็มถ้ารับฝุ่นไปตั้งแต่เด็กๆปอดมันก็เสียเยอะพอถึงเป็นผู้ใหญ่ก็จะเกิดถุงลมโป่งพองได้ง่ายขึ้นครับพูดถึงอันตรายแล้วก็ต้องบอกว่าอยู่ในขั้นวิกฤตกันรายวันเราก็ลุ้นกันรายวันนะคะว่าวันไหน PM สูงไม่สูงอย่างไรบ้างนะคะทีนี้ต้องบอกว่าขอคำแนะนำดีๆจากทางคุณหมอนิดนึงเกี่ยวกับเทคนิคในการป้องกันแล้วก็ดูแลตัวเองในช่วงที่ PM สูงค่ะคืออย่างแรกก็คือเช็คสภาพอากาศผมก็แนะนำว่าควรจะมีเครื่องตรวจสภาพอากาศที่พกติดตัวเครื่องเล็กๆนะถือไว้อยู่ในบ้านเท่าไหร่ออกไปนอกบ้านเท่าไหร่วันนี้สีเหลืองออกไหมสีส้มออกไหมใส่หน้ากากละนะฮะก็จะสะดวกเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยจะไม่เท่ากันนะฮะอย่างถ้าเราดูของกรมมลพิษเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวเลขเฉลี่ยใน24 ชั่วโมงนะแต่บางทีเช้านั้นมันเยอะหรือเช้านั้นมันน้อยเนี่ยมันยังแตกต่างอย่างน้อยเรารู้ตัวเองล่ะว่าวันนี้เราจะรับมือยังไงครับงั้นมีเครื่องพกพานี่ก็จะดีที่สุดอันที่2ก็ใส่หน้ากากแบบไหนถึงจะปลอดภัยสำหรับ PM 2.5 ค่ะคือการไม่ดมเข้าไปนี่ดีที่สุดหน้ากากสีเขียวหน้ากาก Surgical Mask ทั่วไปเนี่ยก็ถือว่าลดฝุ่นได้ประมาณครึ่งหนึ่งถ้ามัน50เราก็นึกว่าเราสูดแค่25ถ้ามันแดงเลยมัน90หาร2มันก็ยัง50อยู่มันก็ชักไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในช่วงสีส้มเนี่ยใส่หน้ากากธรรมดาพอได้นะครับแล้วใส่2ชั้นเนี่ยจะดีกว่าชั้นเดียวไหมคะ2ชั้นได้สักประมาณ 70%ถ้าอยากได้เยอะกว่านั้นสมมติฝุ่นสีแดงละใส่หน้ากากที่เป็น N95 หรือ KN95 อันนั้นก็จะได้สัก 80-95% ครับก็ลดไปได้เยอะนะคะใช่ครับค่ะทีนี้ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นฝุ่นไม่ว่าจะเป็นควันนะคะทั้งที่เราเห็นด้วยตาแล้วก็ไม่เห็นด้วยตาแต่มลพิษทางอากาศโดยเฉพาะฝุ่นจิ๋ว PM 2.5 ก็นำมาซึ่งอันตรายต่อสุขภาพนะคะซึ่งส่งต่ออวัยวะต่างๆของเราไม่เลือกเนาะไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่คนสูงอายุกลุ่มเซนซิทีฟต่างๆก็ได้รับผลกระทบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรดูแลสุขภาพให้แข็งแรงรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะโดยเฉพาะอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระออกกำลังกายในที่ที่เหมาะสมนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงเนาะการไปในที่ที่มลภาวะเป็นพิษนะคะการดูแลตัวเองเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงก็จะเสมือนเป็นการสร้างภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะและวันนี้ความรู้ทั้งหมดนะคะทำให้เราได้เข้าใจเรียนรู้แล้วก็รับมือต่อ PM 2.5 นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราจะนำเอาความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้เนาะแล้วก็ไปประยุกต์ใช้ในทุกๆวันต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะที่มาแบ่งปันความรู้ให้กับพวกเราในวันนี้นะคะวันนี้ก็ต้องบอกว่าได้ความรู้มากมายแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะพิชิต PM 2.5 ได้ด้วยสุขภาพที่แข็งแรงขอขอบคุณสำหรับการรับชมพี่มากขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีสวัสดีค่ะสวัสดีครับ